ตอนแรกนะคะกะว่าจะไม่ทำคลิปนี้นะมันภูมิใจมากเลยพอเรามาเห็นภาพสุดท้ายก็เลยอยากที่จะมารีวิวคอนโดผลงานของเจและทีมงาน Asset Story นะคะ Asset Story วันนี้นะคะเราเปิดมาด้วยคลิปที่แปลกใหม่ไปใช่ไหมคะเพราะว่านี่คือคลิปแรกของปี 2568 ค่ะเจขอบอกเลยนะว่าปีนี้จะเป็นปีที่รีวิวเข้มข้นกว่าเดิมค่ะบ้านก็คุณภาพกว่าเดิมละและเช่นกันค่ะคอนโดที่นี่นะคะอยู่ใจกลางนิมมานตอนแรกนะคะกะว่าจะไม่ทำคลิปนี้นะพอห้องมันเสร็จปุ๊บอะค่ะมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยแบบน้องมาช่วยแต่งพ็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันนาทีสุดท้ายจริงๆเพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้าเข้ามาพักแล้วนะคะมันภูมิใจมากเลยพอเรามาเห็นภาพสุดท้ายก็เลยอยากที่จะมารีวิวคอนโดผลงานของเจและทีมงาน Asset Story นะคะเจเขาบอกเลยนะว่าคอนโดห้องนี้มีกลิ่นอายความเป็นผลงานของเจเยอะมากเพราะว่าลูกค้าน่ารักมากค่ะลูกค้าแบบโอเพนมากๆเลยค่ะคืออยากให้เจทำอะไรก็พอเจเสนอไปเขาก็โอเคอย่างเงี้ยค่ะเป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆแล้วก็ให้โอกาสเจต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเริ่มจากที่ว่าคอนเซปต์ของทางเจ้าของนะคะเขาอยากได้ห้องที่คลีนอยู่แล้วสบายตาอยู่แล้วสะอาดโจทย์ที่เจได้มานะคะก็คือมีประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเจขอมาเริ่มจากโซนที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะโซนตรงเนี้ยมันเป็น common area ใหญ่ๆคือคอนโดเนี้ยค่ะราคาที่เขาขายกันในตลาดนะคะราคาที่ยังไม่ได้ทำรีโนเวทอะไรเลยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ6 ล้านถึงประมาณ7 ล้านกันค่ะแต่อย่างห้องเนี้ยวิวดอยสุเทพสวยมากโดยห้องเนี้ยพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเป็นห้องใหญ่นะคะที่มี common area เชื่อมโยงถึงกันหมดเลยนะคะและมีห้องนอนถึง2ห้องค่ะโดยอย่างมุมเนี้ยที่เจยืนอยู่นะคะอย่างสังเกตดูว่าเราจะสามารถใส่ชุดโต๊ะเก้าอี้นั่งทานอาหารนะคะได้ถึง4ที่นั่งเลยค่ะและก็ยังสามารถที่จะใส่โซฟารูปตัว L นะคะไว้ได้ในห้องนี้แล้วยังมีสเปซที่จะแบบนั่งเล่นนอนเล่นและดูทีวีได้อย่างตัวทีวีเองเจก็ติดให้ถึง65 นิ้วเลยนะคะบางเอาทีละจุดดีกว่าค่ะมันอาจจะเริ่มแบบแปลกๆนิดนึงนะมุมนี้จริงๆด้านหลังเนี่ยนะคะจะเป็นระเบียงซึ่งอีกหนึ่งจุดเด่นของห้องคอนโดนี้นะคะคือระเบียงกว้างมากแล้วคือเจคือรื้อพื้นแล้วก็ทำใหม่หมดเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกที่มาเจอนะคะคือกระเบื้องมันเหมือนมันโก่งนะคะแล้วมาดันไอตัวบานอะลูตรงนี้ค่ะก็เลยต้องรื้อกระเบื้องแล้วทำใหม่หมดเลยข้างนอกก็คือทำสีใหม่ทุกอย่างทำใหม่หมดเลยนะคะนี่สังเกตว่าจะมีโซฟารูปตัว L นะซึ่งอันนี้มีดีเทลเล็กน้อยนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีสเปซที่มันกระทัดรัดคอมแพคแบบนี้ค่ะแล้วอยากเอาปรับไปใช้นะคะคือตัวโซฟาเนี่ยเจสั่งทำนะคะซึ่งก็เป็นช่างประจำที่เจทำบ่อยๆนี่แหละทั้งพวกโซฟาเตียงนอนต่างๆนะคะเพราะว่าเขาคุณภาพดีมากค่ะสังเกตว่าก้อนตัวเนี้ยสามารถโยกได้นะจะเอาไปวางตรงนู้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะย้ายไปที่ห้องนอนเลยก็ได้ค่ะตัวนี้เช่นกันค่ะอันนี้แบ่งได้หมดเลยและอันนี้ก็เลือกเป็นหนังนะคะเพราะว่าเจ้าของห้องนะคะเขาชอบสัมผัสที่เป็นหนังนะคะและนี่ค่ะ Coffee Table นะคะน่าจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นบ้านหรือผลงานบ้านเจนนะคะจะมีตัวนี้เข้ามาด้วยดีไซน์เขาค่ะแล้วก็เป็นไม้จริงด้วยค่ะนี่แล้วก็รูปนะคะรูปนี้ของ Paywork ค่ะเจรู้สึกว่ามันเป็นรูปที่มันมีความหมายนะคะเจก็เลยรู้สึกว่าเอามาใส่ตรง living area ดีกว่ามันดูโคซี่ด้วยเพราะกรอบเป็นกรอบไม้นะนี่แล้วอยากเล่าเรื่องรายละเอียดของผนังบิวอินของทีวีตรงนี้ทั้งหมดนะคะคือเจตีกรอบตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เป็นกรุไม้นะคะแล้วก็มีซ่อนไฟสร้างบรรยากาศแบบนี้ด้วยค่ะนี่แล้วก็มีทีวีนะคะซึ่งทีวีตัวนี้ติดแบบเซนเตอร์เลยนะเซนเตอร์ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะคะและตัวนี้ค่ะเลือกใช้ท็อปหินซึ่งเดี๋ยวเจขอแปะดีกว่าว่าเป็นลายอะไรนะเพราะเจรู้สึกว่าลายนี้สวยมากๆเลยค่ะเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้กันนะคะพอมันใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเจชอบอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบน้อยแต่มากแล้วก็ดูแบบฟังก์ชันได้ด้วยค่ะแล้วก็มีมูลค่าด้วยนะก่อนที่เราจะไปดูโซนอื่นต่อนะคะเจอยากที่จะแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคืออย่างการทำงานของห้องคอนโดนี้นะคะเจต้องเริ่มจากที่ว่าพอเราได้บีฟจากลูกค้ามาเสร็จเนาะเราก็เลยต้องไปออกแบบ
ภาพ3มิตินะคะเพื่อให้ลูกค้านะคะเห็นทิศทางตรงกันกับที่เราอะค่ะกำลังจะไปนะคะโดยที่เดี๋ยวเจก็จะแปะคอนแทคไว้นะน้องสถาปนิกนะคะชื่อว่าน้องแจมนะก็เจกับน้องก็จะออกแบบร่วมกันค่ะน้องก็จะขึ้นบล็อกเอาท์โมเดลมาก่อนแล้วก็เจก็จะมาใส่พวกดีเทลเล็กๆน้อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะคะร่วมกันกับน้องแต่ว่าพอสุดท้ายหน้างานแล้วอะค่ะเราก็ต้องมาเลือกแมททีเรียลอีกทีนึงซึ่งแมททีเรียลทุกชิ้นนะคะรวมถึงพ็อปทุกชิ้นในห้องนี้นะคะเจเป็นคนเลือกด้วยตัวเองเลยค่ะก็จริงๆก็จะมีทีมงานช่วยอีกนิดนึงนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมไฮไลท์สำหรับตัวเจนะที่รู้สึกว่าทำให้ห้องนี้มันเติมเต็มมากๆเลยค่ะคือมุมของเปียโนเพราะว่าเจ้าของนะคะเขาเล่นเปียโนค่ะแล้วก็อันนี้อยากจะใส่เป็นภูเขาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นกลิ่นอายเล็กๆน้อยๆเนาะของแบบเชียงใหม่ถึงแม้ว่าห้องนี้จะมีคิวหรือว่าวิวภูเขาที่เป็นดอยสุเทพแบบลูกใหญ่ๆมากอยู่แล้วนะแต่ว่าเจก็รู้สึกว่าอยากเอามาอยู่ในห้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะและก็มินิมอลนะคะให้ดูแบบคลีนตรงตามคอนเซปต์ของห้องนะคะอันนี้ไปได้มาจากกลุ่มงานประมูลศิลปะใน Facebook นะคะคือเดี๋ยวอาจจะแปะไว้ลองไปหาดูนะผลงานน้องเขาดีมากค่ะแล้วก็เขาแพ็คขนส่งมาอย่างดีเลยค่ะอันนี้ก็เผื่ออยากไปตามไปอุดหนุนนะคะเพราะว่าราคาไม่แพงเลยแต่ว่างานดีมากค่ะนี่แอบเล่าตรงนี้นิดนึงนะคะตรงนี้อยากให้แอร์ไดกินเนี่ยซึ่งจริงๆรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สำหรับเจนะคือมันคลีนลีนมากแล้วก็ดีด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะก็เผื่อใครสนใจก็ลองไปซื้อมาใส่ดูนะเพราะรู้สึกว่าพอมันมาติดปุ๊บอะค่ะทั้งห้องนอน2ห้องนะคะแล้วก็ห้องใหญ่ห้องเนี้ยจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ขัดกับดีไซน์ห้องที่เจดีไซน์เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้นวางนะคะอันนี้ออกแบบมาเพื่อที่ว่าเผื่อแบบโอนเนอร์นะคะเขาทานกาแฟอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็เป็นไซส์ที่วางเนสเปรสโซ่ได้นะคะก็อาจจะแบบเป็นแอ c เซสซอรี่สำหรับเอาไว้ทานกาแฟอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็จะเก็บของได้อีกเยอะเลยนะสำหรับกูตรงนี้ด้านขวามือตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปแต่อันนี้เนี่ยจะชอบฟังก์ชันของห้องนี้นะคือฟอร์แปนเขาทำออกมาได้ดีเลยค่ะและได้เห็นวิวดอยสุเทพอะที่แบบเต็มตาจริงทางนี้เป็นโถงทางเดินนะคะซึ่งเข้ามาปุ๊บเราจะพบกับโซนครัวค่ะซึ่งครัวที่เนี่ยเป็นครัวที่แบบโหฟังก์ชันครบจริงมีทั้งเตาอบนะคะไมโครเวฟค่ะตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะเตาไฟฟ้าเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าคือเยอะมากแล้วก็ด้วยความที่ว่ามีอันนึงเนาะที่ระหว่างทางโอนเนอร์เขาบอกปกติว่าเฮ้ยเนี่ยอยากได้กระจกบานใหญ่เต็มๆที่สามารถเห็นหัวจรดเท้าก่อนที่เราจะเหมือนเอาไว้เช็คตัวเองค่ะก่อนออกจากคอนโดนะคะไหนๆมันก็ต้องติดกระจกละถ้าเกิดเราไม่หาที่ใส่รองเท้าให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรรกใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคติดกระจกแล้วก็บิวเป็นชั้นวางรองเท้าให้เลยนะคะตรงนั้นก็จะเติมเต็มแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนั่นเองค่ะมุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยคือเจอยากทำให้เปียโนโซนเนี้ยมันดูโดดเด่นขึ้นมาเวลามีคนนั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สมาชิกครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆมาอยู่ในห้องนี้อย่างเงี้ยค่ะโซนเนี้ยมันจะกลายเป็นจุดเด่นเลยนะเพราะว่าเจตั้งใจให้ตีโค้งตรงนี้เลยนะเพื่อที่จะทำให้แบนขึ้นแล้วก็ใส่แท็กไลท์นะคะที่จะส่องไฟอะค่ะไปตรงๆกับตรงที่เปียโนนั่นเองค่ะและห้องน้ำแขกนะคะคือห้องนี้ซึ่งห้องนี้นะคะก็สามารถอาบน้ำได้ด้วยค่ะกระเบื้องนะคะแกก็เลือกแบบคลีนๆสบายๆตาเลยค่ะความโชคดีของเจนั่นก็คือลูกค้าเปิดอิสระให้เจมากๆค่ะเพราะว่าเจได้มีโอกาสพาลูกค้าท่านนี้นะคะไปดูผลงานรีโนเวทบ้านของทีมงานเจเองที่จามิวค่ะก็เลยแบบพอเขาเห็นแล้วเขาก็เลยเจลองมาทำที่นี่ไหมอย่างเงี้ยค่ะเจก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วปีหนึ่งเจก็รับไม่กี่ห้องเนาะแบบไม่กี่ที่อย่างเงี้ยค่ะอย่างปีหน้าจริงๆก็จะมีอีกแค่ตอนนี้นะคะมีผลงานอีกแค่ไม่ใช่ปีหน้านะคะปี2568นี้ค่ะใช่มีแค่อีกหลังเดียวเองค่ะนั่นแหละปีหนึ่งเจรับน้อยมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นมารีวิวบ้านเนาะค่ะตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำงานนึกออกใช่ไหมคะแล้วแบบนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมุมเนี้ยมันก็มีเรื่องเล่านะคะเจอาจจะพูดเยอะนิดนึงนะมันมีดีเทลเล็กๆน้อยๆเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มีความภูมิใจที่ได้ทำผลงานชิ้นนี้ออกมานะคะอย่างตรงนี้เนาะเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้หนังนะคะอันนี้ไปซื้อที่บุญถาวรนะคะตรงนี้เป็นลิ้นชักค่ะซึ่งนี่ค่ะใส่เป็นกุญแจล็อกไว้ด้วยได้ด้วยนะคะก็เผื่อจะเอาของมีค่าใส่ไว้นะแล้วก็วันไหนที่แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดนะคะเราจะได้แบบไม่ต้องกังวลไงเพราะว่าเราล็อกแล้วก็เก็บของมีค่าไว้ได้นะคะอย่างตัวม่านจริงๆถ้าสังเกตนะคะม่านนี้จะเปลี่ยนสีจาก
ม่านตรงห้องรับแขกนะคะตรงนี้ยังมีชั้นวางของอีกเยอะมากๆเลยค่ะแล้วตัวนี้ก็ใส่ไฟสร้างบรรยากาศไว้อันนี้ก็จะเผื่อแบบใช้นี่คือสำหรับเอาไว้ใส่หนังสือได้นะคะตรงนี้และตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเสาอย่างนี้เลยคือมันเป็นเสาของอาคารค่ะของคอนโดซึ่งเราเอาออกไม่ได้นะฉะนั้นแล้วก็เลยโจทย์มันก็เลยว่าเฮ้ยทำยังไงดีเวลาเรานอนไปเงี้ยค่ะทำให้บริเวณตรงนี้มันไม่เหมือนพุ่งมาใส่เราอะค่ะนั่นแหละเจ๊ก็เลยตีเคิร์ฟโค้งนี้เลยค่ะนี่แล้วก็ทาสีเดียวกันนะคะมันก็เลยเป็นแบบอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะเตียงนี้เป็นเตียงสั่งทำเหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะมีแบบกิมมิกนิดนึงนะซึ่งเตียงอันนี้ค่ะจะเป็นเตียงหนังค่ะและอันนี้ อยากนำเสนอเหมือนกันอันนี้เป็นไม้จริงนะคะเป็นไม้สักจริงนะซึ่งเจไปทำสีเป็นสีขาวนะเพราะว่าไม่อยากให้มีลายไม้เพราะว่าที่เนี้ยตกแต่งสีไม้อะแบบเยอะมากแล้วไงเพราะว่าพวกงาน finishing พื้นผิวอะค่ะที่เป็นบิวอินทั้งหมดนะคะที่เป็นลายไม้อันนี้เป็นไม้จริงนะคะเป็นวีเนียร์อันนี้ก็คือต้องขอบคุณลูกค้าเช่นกันค่ะเพราะว่าลูกค้าแบบอยากได้แบบอยากใช้เป็นไม้จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วสีตรงนี้สวยมากอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมบิวอินของเจนะคะเพราะว่าเขาแบบแนะนำลายนี้มาค่ะพอติดปุ๊บแล้วมันสวยมากเลยด้านบนก็จะมีไฟสร้างบรรยากาศไว้ด้วยนะอันนี้เอฟได้จาก Shopee ค่ะแต่อันนี้สวยนะมันมีกิมมิคของมันแล้วมันก็เข้ากับห้องนี้มากๆเลยค่ะอันนี้ก็เผื่อจะห้อยกระเป๋าห้อยเสื้ออะไรเงี้ยเนาะเนี่ยค่ะตรงนี้มีตู้เสื้อผ้านะคะข้างในก็ตอนนี้เก็บของทีมงานจีนนั่นเองค่ะส่วนสตูสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งค่ะตัวนี้ก็สั่งทำมานะให้เข้ากันกับตัวเตียงนอนค่ะและห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะซึ่งใหญ่มากอยากที่จะใส่อ่างอาบน้ำได้เลยนะตรงนี้แล้วก็กระเบื้องค่ะเป็นอะไรที่เป็นบ้านเจมากเนาะเป็นสไตล์นี้เลยแล้วก็อยากให้ดูตรงนี้เพิ่มนิดนึงค่ะตัวท็อปตรงนี้นะคะท็อปตรงนี้จะเป็นหินกรานิตค่ะก็จะมีลายเป็นเกล็ดแร่สีขาวนะคะซึ่งที่เจตัดสินใจเลือกเป็นหินกรานิตเพราะว่ามันจะใช้ยาวๆไปเลยแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยอะค่ะ10 ปี20 ปีนะคะเพราะว่าเคยไปรีวิวบ้านที่เป็นในลักษณะสีขาวแล้วอยู่ไปอยู่มาแล้วมันมีความเสี่ยงเยอะค่ะทั้งแม่บ้านทั้งคนทำความสะอาดอะไรเงี้ยมันหลายอย่างค่ะนั่นแหละถ้าเกิดไม่ระวังมันก็จะเป็นรอยหรือว่ามันจะเป็นเหลืองเนี่ยค่ะเจ๊ก็เลยตัดสินใจใช้เป็นหินกรานิตนะตัวนี้ก็ติดกระจกที่แบบเป็นกระจกแบบตัดฝ้าให้ด้วยนะคะมุมนี้ก็เผื่อจะวางตะกร้าผ้าก็ได้หรือว่าจะมีเก้าอี้เอาแชร์นั่งเล่นสักตัวก็ได้ก็อันนี้แล้วแต่นะคะก็ยังค่อนข้างที่จะมีพื้นที่โล่งๆไว้อยู่เผื่อเจ้าของห้องนะคะเขามาซื้ออะไรมาใส่เพิ่มเนาะชอบไหมคะแต่เจชอบนะเพราะว่าแบบเดินไปทางไหนแล้วมันก็แบบลงตัวมากเลยค่ะอันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะซึ่งไม่เล็กเลยนะห้องนี้นะคะเวลาเราไปเข้าห้องน้ำเราต้องไปเข้าห้องน้ำตรงห้องน้ำกลางนะซึ่งสำหรับเจนนะมันก็แต่ก่อนมันจะเคยมีประตูตรงนี้ค่ะพอเราปิดปุ๊บมันทำให้ห้องน้ำในห้องนอนมาสเตอร์มันสมบูรณ์ขึ้นและเช่นกันพื้นที่ในห้องนี้มันก็สมบูรณ์ขึ้นกันค่ะอย่างตรงนี้ใส่ตู้เสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยนะคะเวลาเปิดมาเจก็จะซ่อนไฟในตู้เสื้อผ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะซึ่งไฟที่เจเลือกนะคะสำหรับในตู้เสื้อผ้าจะไม่ใช่สีเหลืองค่ะเจตั้งใจเลือกให้เป็นสีเดย์ไลท์นะคะซึ่งเวลาเราเลือกสีเสื้อผ้าสีมันจะได้ไม่เพี้ยนนั่นเองค่ะใช่นี่อันนี้แอบมีช่องชาร์ปนะคะซึ่งตั้งใจที่จะเอาไว้เก็บของอาจจะเป็นพวกเตารีดอะไรเงี้ยนะคะก็อะไรที่แบบนึกออกใช่ไหมมันยาวๆก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะแต่ว่าตู้เสื้อผ้าก็คือ1 2 3ตู้ก็คือเยอะมากๆแล้วค่ะมุมนี้ยังมีมุมที่มีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่นะใช่เดี๋ยวเจอาจจะหาสตูมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะคะอันนี้เขาคิดดูก่อนอีกทีนึงต้องถามลูกค้าด้วยว่าต้องใช้ไหมอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีบิวอินนะคะเก็บของได้เช่นกันค่ะเก้าอี้ตรงนี้เป็นอีกเก้าอี้นึงที่มีดีไซน์ตรงนี้ไปซื้อที่บุญถาวรนะอันนี้สวยเลยสำหรับเจนนะเพราะว่าดีไซน์เขาดีเราว่านั่งสบายมากเลยค่ะแล้วก็เวลาเราอ่านหนังสืออะไรเงี้ยหรือว่าทำกันบ้านเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นวิวดอยสุเทพนะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นวิวเมืองตอนกลางคืนแทนนะคะมันนั่งสบายมากเลยแล้วเนี่ยมีเคิร์ฟคือเจใส่ดีเทลเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยากให้มันมีความแบบน้อยแต่มากตามคอนเซ็ปต์นะคะนี่แอร์ที่เจบอกนะคะเห็นไหมคะ
มันเข้ากับองค์ประกอบในห้องอะโดยที่ไม่มีแบบอะไรที่มันแบบโดดเด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะส่วนภาพตกแต่งเช่นกันค่ะอันนี้ก็ของ Paywork นะใช่สวยศิลปินเขาทำดีแล้วก็เจเอามาแต่งแล้วมันแบบเข้ากับคอนโดอย่างเงี้ยค่ะและเตียงนอนอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันลงตัวอันนี้เจต้องบอกว่ามาวัดตัวนี้เนาะมันก็จะมีสังเกตนะคะตรงนี้เจทำช่องขึ้นมาเพื่อที่จะวางของนะคะปลั๊กมีซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะคะมีไฟตัวนี้ด้วยตัวนี้จริงๆมันมีกิมมิคของมันนะมันก็เลื่อนได้อะไรได้ใช่เปิดปิดได้หลายอันเลยค่ะตรงนี้และตัวเตียงเนี่ยค่ะมันจะมีสเต็ปเวลานอนปุ๊บอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะอิงตรงนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะและเท็กเจอร์ตรงเนี้ยเขาเป็นผ้านะคะดีเทลมากคืออยากให้ห้องมันรู้สึกว่าโฮมมี่แล้วก็โคซี่อย่างเงี้ยค่ะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยของทั้งคอนโดอะไรนี้เลยค่ะหมายถึงว่าเวลาเราเข้าห้องมาปุ๊บอะอยากให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะไปอีกสิ่งหนึ่งที่เจลืมบอกไปนะคะพื้นของห้องนอนนี้หรือคอนโดที่นี่นะคะเจเลือกใช้เป็น SPC ลายก้างปลาค่ะซึ่งพอเราใช้เป็นพื้นลายก้างปลาปุ๊บนะคะสังเกตว่าห้องนี้เจจะไม่ใส่พรมเลยนะเพราะว่าแค่เราใส่พื้น SPC ลายก้างปลามันก็พอเราใส่เฟอร์ลอยเข้าไปแต่ละจุดนะคะมันก็สวยแล้วนะและนี่นะคะก็คือรีวิวรีโนเวทคอนโดครั้งแรกของเจและทีมงาน Asset Story นะคะหากใครที่ชอบรีวิวในลักษณะนี้นะแบบมีคอนเซปต์มาแล้วก็สั้นๆนะคะแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเจกันนิดนึงนะเจไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดมารีวิวในลักษณะนี้เพื่อนๆจะชอบกันไหมนะคะคลิปหน้านะคะเจจะพาไปรีวิวบ้านสวยๆที่ไหนฝากกดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราและทีมงาน Asset Story ด้วยค่ะ